7 days Monday to Sunday 7 วันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์